where we going นี่แหละ now? ตรงนี้พอดีอาจจะไม่ได้ข้ามเรือด้วย I go to do the in the Wang Lang near the King. เดี๋ยวที่ขวาที่ดีขวามือเข้าไปเดินเข้าไป เดี๋ยวเราบอกหนูดู Google ให้ เดี๋ยวคุณลุงขับตรงไปเลย เนี่ย มันเลี้ยวนะ มันไม่ได้ไกลนะคุณลุงเอาแผนที่ไปเลยเนี่ยให้นิดเดียวกิโลเดียว ถ้าต้นยางมันจะข้ามเข้าไปโรงพยาบาลจุดแรกก็วางหลังต้นยาง ค่ะ ติดกันนั่นแหละ เอาที่ไหนกินได้หมดอ่ะไม่ใช่เราก๋วยเตี๋ยวเราที่นี่หนูไปเวียดนามมากินไม่ได้เลย โอ้ข้าวเยอะ มันจืดเหมือนแบบบ้านเขาเนาะตรงไหนคะ นี่แหละครับเข้าไปโดนตรงนี้แหละ สวัสดี พี่ ครั เอาเส้นหมี่ บ ขาวแห้งใส่ทุกอย่างยกเว้นผัดชีต้นหอม Okay. โอเค Okay, shit. ช่วยหมดปะ เดี๋ยวครับด้านในว่างครับเดี๋ยวเรือแล้วพี่ครับผมครับนี่ค่ะลูกชิ้นลวกกับเนื้อเปื่อยถ้วยนะคะ It's Bay Mafia อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ มิตรโภชนา มิตรโภชนา ชื่อร้านอะไรคะ มิตรโภชนา It's Bay Mafia It's the not soup but มีรูอยู่พี่ เหรอ มีรู ไม่ใช่ ขอบคุณครับ little bit from อร่อย อร่อยมากพูดอะไร ใส่อีกหน่อยพี่ใส่อีกหน่อยนึงเลยให้มันตัดลงไปจะดูคอมเมนต์พี่ เอาน้ำแข็งแก้วเดียวนะคะอีกแก้วนึงไม่เอาจัดมาเข้าไป we pay off 370 baht it's good
is about 8. 270นะครับพี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ After eating noodles at the famous restaurant near the King's Palace, we took a boat tour on the Chao Phraya River to the famous and luxurious icon Siam Mall. Historically, the Chao Phraya River has been a crucial transport route for goods and people, serving as a primary artery for trade within the region.อันนี้จระเข้เหรอไม่ใช่ค่ะนี่เป็นเนื้อเก๋นะอันนั้นนะคะลูกอันนี้จระเข้ใช่มีลูกไม้ตรงนี้เอาแค่ใบเดียวใช่ไหมครับอันเดียวก็พอแล้วไทยไม่กลัวโอเคค่ะโอเคให้100 บาทนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ต้องอีกแล้วก็อันนี้จระเข้1 ไม้ค่ะบาร์บีคิวค่ะนี่ขายอันนี้100 บาทนะคะ Yeah, hi. สวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่อยู่ไทยต้องกลับมาทำงานที่ออสเตรียนะคะวันนี้ไต่แวะมาทานครั้งที่2นะคะบุฟเฟ่ชื่อไฮโซบุฟเฟ่นะคะอร่อยมากค่ะต้องตามมานะคะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะร้านบุฟเฟ่ราคา999 บาทยังไม่รวมภาษีนะคะเราก็สามารถสแกนสั่งอาหารผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะที่นี่บริการดีมากเลยค่ะน้องบริการดีมากเลย รับเครื่องดื่มอะไรดีคะมีชาเขียวยิงชาเขียวโน้ต ชาขาวเย็นค่ะเหมือนกัน2ที่อันนี้รวมบุฟเฟ่ไหมคะชาเขียว ชาเขียวรวม ชาเขียวรวมใน including buffet with the green tea we will order in the menu here you want this one me and youถ้าเราไม่ทานซาบะเราก็สามารถเขียนได้นะคะ you can recommend if you don't want something you can write there พี่ขอในเครื่องถ้วยได้ไหมคะแฟนชอบกินค่ะis ไต่ โอเคอันนี้คือครั้งที่2นะคะ two time for กินที่นี่นะคะคือเนื้อวากิวที่นี่อร่อยมากนะคะเราสามารถออเดอร์และทานได้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะโดยไม่จำกัดนะคะคุณสามารถออเดอร์อะไรก็ได้ใน999 บาทถ้าเกิดคุณชอบทานโฟกานะคะก็เพิ่มแค่คำละ29 บาทนะคะอันนี้คือต่ายดูจาก TikTok นะคะแล้วแต่รู้สึกว่ามาประเทศไทยต้องมาลองมาทานดูและลูกสาวพามาทานครั้งแรกนะคะต
อนนี้นะคะพี่ต่ายบอกไว้ว่าเนื้อวากิวอร่อยมากมาถึงแล้วนะคะดูสิคะคือเราสามารถสั่งโดยไม่มีข้าวนะคะโซกูดอันนี้ก็เป็นหอยนะคะ เราสามารถทานกับน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มทะเลนะคะซีฟู้ดได้นะคะดูนะคะขอเบิ้ลเลยกันแล้วกันนะคะอันนี้มีข้าวนะนี่17 โลค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ต่ายชอบมากเลยนะคะนี่มันโอเคมากน้องใส่ข้าวไปนิดนึงแบบนี้นะคะนี่ค่ะลำนี้but only one set เอาแค่วันเซ็ตได้ไหมคะYou want to try? เชี่ยว scallops สดมาก อร่อยแต่ต่ายชอบอันนี้นะต่ายเขากินในติ๊กต็อกก็เลยแบบ อยากลองค่ะนี่อันนี้เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่อร่อยมากสามารถกินเป็นทะเลดองก็ได้นะคะและสาหร่ายแซลมอนนะคะน้ำจิ้มทะเลนะคะ
อร่อยมากคนสามารถกินได้เยอะขนาดเนาะนี่เดี๋ยวก็อิ่มตอนแรกเราหิวตอนนี้เราก็ทานอิ่มนะคะแต่ว่าไม่ได้อิ่มมากเพราะว่าไม่ชอบกินอะไรที่ล้นกระเพาะเพราะว่ามันจะทำให้เราเสียสุขภาพนะคะตอนนี้เช็คบินไปแล้วนะคะ2คนนะคะ 2,137 บาท 38 บาทค่ะคือคุ้มมากถ้าเราไปกินเป็นอะลาคาร์ทก็คือแพงกว่านี้แล้วก็อาหารร้านนี้คือสดมากเลยนะคะคือชอบตรงที่มันสดแล้วก็ชิ้นใหญ่แล้วก็เขาทำสะอาดมากค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า see you next weekเรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่เมืองสุขสยามโปรดดูแลและระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของท่านเพื่อป้องกัน